สวัสดีค่ะแพรค่ะวันนี้แพรจะพาทุกๆคนมาทำเมนูอาหารเช้าที่เปลี่ยนจากแค่ขนมปังไข่ดาวที่จำเจให้ดูมีสีสันและน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะติดตามกันค่ะแรกเริ่มเลยเราก็จะเอาขนมปังที่เรามีมาหั่นสไลด์ถ้าใครไม่มี French toast ก็สามารถใช้ขนมปังปอนปกติได้เลยนะคะหลังจากที่เราได้ขนมปังที่เราตัดไว้แล้วเรียบร้อยเราก็จะมา mix ไข่กับนมในชามกันค่ะเริ่มจากไข่ไก่1 ฟองแล้วเราจะทำการคนมันก่อนนะคะหลังจากนั้นเราจะใส่นมนะคะเราสามารถใช้นมวัวปกติที่เราดื่มกันที่บ้านทั่วไปได้เลยค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอัลมอนด์มิลค์นะคะแพรก็จะใส่นมลงไปครึ่งถ้วยนะคะหลังจากนั้นแพรก็จะเหยาะผงซินนามอนลงไปหน่อยนึงแล้วก็จะใส่เกลือลงไปแค่นี้ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะคนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วหลังจากนี้เราก็จะเอาขนมปังแช่ลงไปในมิกซ์เจอร์ที่เราทำนะคะแช่แบบนี้เลยค่ะให้ส่วนผสมซึมเข้าไปข้างในขนมปังเราจะสังเกตว่านมกับไข่ที่เรามิกซ์กันไว้มันจะถูกดูดซึมด้วยขนมปังแล้วก็จะทิ้งเขาไว้สักแป๊บนึงเราก็ไปหยิบเตรียมกระทะกันค่ะใช้ไฟปานกลางค่ะใส่เนยลงไปพอเนยละลายเสร็จปุ๊บแพรก็จะใส่ขนมปังลงไปค่ะใช้ไฟทอดปานกลางนะคะก็ใจเย็นๆเพื่อที่จะให้ไข่กับนมที่ดูดซึมอยู่ข้างในขนมปังนั้นได้สุกทั่วถึงกันค่ะแล้วก็จะใส่เนยลงไปรอข้างใต้สีกำลังสวยเลยกำลังเป็นออกน้ำตาลทองทีนี้เราก็ใจเย็นๆเพื่อที่จะรอให้อีกด้านหนึ่งสุกสีสวยกำลังดีเลยค่ะเราก็จะมาตีวิปครีมกันนะคะแล้วก็จะใช้วิปครีมใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ใช้ที่ตีนะคะตีให้วิปครีมมันขึ้นค่ะค่ะเมื่อวิปครีมขึ้นตัวสวยแล้วทีนี้เราก็จะมาจัดจานกันขนมปังลงไปใส่น้ำเมเปิลไซรัปลงไปหรือใครจะใส่น้ำผึ้งลงไปก็ได้เสร็จแล้วค่ะเมนูอาหารเช้าง่ายๆที่เปลี่ยนจากขนมปังไข่ดาวธรรมดาที่แสนจำเจให้กลายเป็นอาหารเช้าที่มีสีสันสดใสและน่าทานค่ะ